รัฐบาลริเริ่มโครงการประกันรายได้เกษตรกรเพื่อช่วยเกษตรกรทั่วทุกภาคทั่วทุกจังหวัดได้กำไรแน่นอนไม่ขาดทุนสบายใจรัฐช่วยดูแลไม่ต้องไปกู้หนี้ยืมสินชาวบ้านถ้ารัฐไม่ช่วยเราก็ไม่รู้จะไปเอาเงินที่ไหนรู้สึกอุ่นใจขึ้นนะครับว่ายังไงก็ไม่ขาดทุนตอนนี้ประสบปัญหาพอเราหว่านข้าวไปแล้วน้ำท่วมมาโชคดีเราทำสัญญาไว้เรียกว่าน้ำท่วมนี่เราก็ยังได้เงินเฉยๆตัวนี้ออกมาภาครัฐยื่นมือมานี่เราก็ดีใจเลยแม่น้ำท่วมนาล่มฝนแล้งโรคแมลงศัตรูพืชก็ยังได้สิทธิ์คุ้มครองกับโครงการประกันรายได้เกษตรกรเกษตรกรเข้มแข็งประเทศไทยเข้มแข็ง